ทะเลคือหนึ่งในพื้นที่ที่มีความลึกลับมากที่สุดแห่งหนึ่งบนโลกใบนี้ซึ่งสัตว์แปลกประหลาดที่อยู่ก้นทะเลนั้นมีอยู่มากมายที่มนุษย์ยังไม่ค้นพบนั่นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เหล่าสัตว์ประหลาดใต้ท้องทะเลลึกจะโผล่ออกมาสัมผัสอากาศอันบริสุทธิ์ของโลกใบนี้ซึ่งในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปชมสัตว์ทะเลลึกลับที่ถูกค้นพบด้วย Google Earth ครับซึ่งมันจะมีรูปร่างหน้าตาอย่างไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมกันเลย 7. ตะขาบยักษ์นี่คือภาพที่ค้นพบโดย Google Earth ที่ถ่ายจากอวกาศภาพนี้มีลักษณะคล้ายกับตะขาบยักษ์แหวกว่ายอยู่ในแม่น้ำที่ประเทศสกอตแลนด์ซึ่งนักวิเคราะห์รูปภาพเชื่อว่าภาพตะขาบยักษ์นี้อาจมีความยาวอย่างน้อย120เมตรหรือยาวเทียบเท่ากับรถพ่วง22ล้อต่อกันถึง10คันเลยทีเดียววิดีโอนี้ถูกโพสต์ลงใน YouTube และมีผู้คนสนใจในเรื่องนี้อย่างกว้างขวางซึ่งมีเสียงวิจารณ์ที่แตกต่างกันออกไปว่ารูปที่ปรากฏนี้เป็นภาพจริงหรือภาพตัดต่อกันแน่แต่ผู้ที่เผยแพร่ได้ออกมายืนยันว่านี่คือภาพที่เป็นของจริงแล้วคุณล่ะคิดว่าภาพนี้เป็นภาพจริงหรือไม่ 6. โอกิเบย์คริเจอร์หรือสัตว์ทะเลยักษ์ที่อ่าวโอกินี่คืออ่าวที่มีความงดงามที่สุดของประเทศนิวซีแลนด์ภาพนี้สร้างความตื่นตระหนกให้กับชาวนิวซีแลนด์และผู้คนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้เป็นอย่างมากเพราะภาพสัตว์ที่ถ่ายได้นี้มีขนาดใหญ่มากบุคคลที่พบเห็นภาพนี้คือวิศวกรหนุ่มชื่อปีเตอร์วิทเขากำลังหาซื้อบ้านพักตากอากาศที่หาดแห่งนี้โดยการใช้ Google Earth สำรวจทำเลและบ้านที่เขาต้องการซื้อแต่ในระหว่างนั้นเขาก็เจอกับภาพประหลาดที่มีความยาว12เมตรนี้เข้าซึ่งนักข่าวชื่อแฮมิลตันได้อธิบายว่าชาวเมารีพื้นเมืองเรียกสิ่งนี้ว่าอิทานิวานี่คือภาพที่เกิดจากฉลามขนาดใหญ่ที่ว่ายน้ำด้วยความเร็วสูงเพื่อจู่โจมเหยื่อของมันแต่ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับสัตว์น้ำได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าฉลามจะไม่สามารถใช้ครีบของมันแหวกน้ำออกมาได้กว้างมากขนาดนี้ซึ่งในปัจจุบันก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนักว่าภาพนี้มีสัตว์ทะเลลึกลับอะไรที่อยู่ใต้น้ำแห่งนี้ 5. คอฟูไอซ์แลนด์ซีมอนสเตอร์หรือสัตว์ประหลาดที่เกาะคอฟูเป็นที่รู้กันดีว่าใต้ทะเลลึกนั้นคือสิ่งลึกลับที่เกินกว่ามนุษย์จะจินตนาการได้ซึ่งรูปภาพนี้ถ่ายได้จากนักท่องเที่ยวชาวสกอตแลนด์คนหนึ่งที่เกิดอาการตกใจเมื่อได้เห็นภาพอันแปลกประหลาดนี้ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าผมนึกไม่ออกเลยว่าเจ้าสัตว์ประหลาดนี้โผล่ออกมาจากตรงไหนผมไม่เคยเห็นอะไรที่มีลักษณะคล้ายแบบนี้มาก่อนในชีวิตซึ่งผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับสัตว์ทะเลได้อ้างว่านี่คือสัตว์ที่มีลักษณะคล้ายกับสัตว์ในตำนานของเทพนิยายกรีก 4. คราเคน Google Earth ได้จับภาพผืนน้ำทะเลในความมืดบริเวณเกาะแอนตาร์กติกที่ดูเหมือนจะมีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้ผิวน้ำนักทฤษฎีเชื่อกันว่าภาพที่ได้นี้อยู่ในพื้นที่ใกล้กับเกาะดีเซปชันในแอนตาร์กติกภาพที่ได้มีความยาวประมาณ120เมตรซึ่งหลายคนได้อ้างอิงถึงสัตว์ในตำนานอย่างคราเคนซึ่งคราเคนมักอาศัยอยู่ในน้ำเย็นที่มีความลึก30เมตรหรือ100ฟุตคราเคนคือสัตว์ในตำนานที่จมเรือเดินสมุทรและฆ่าชีวิตลูกเรือไปอย่างมากมายที่บริเวณชายฝั่งนอร์ดิกแล้วคุณล่ะคิดว่าคราเคนยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้หรือไม่ 3. Loch Ness Monster ภาพสัตว์ประหลาดในตำนานที่มีผู้คนให้ความสนใจอย่างกว้างขวางนี่คือสิ่งมีชีวิตลึกลับขนาดใหญ่ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าสัตว์ลึกลับชนิดนี้มีอยู่จริงซึ่งอาศัยอยู่ในทะเลสาบเนสในประเทศสกอตแลนด์มันมีลักษณะคล้ายกับเพซิโอซอรัสที่รอดจากเหตุการณ์การสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์เมื่อ65ล้านปีก่อนสัตว์ชนิดนี้มีลักษณะคล้ายกับงูทะเลภาพที่ได้จากยานดาวเทียมแสดงให้เห็นว่านี่คือสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่มากเพราะถึงแม้ว่ามันจะอยู่ใต้น้ำลึกแต่ดาวเทียมก็ยังสามารถเห็นเงาของมันอยู่ใต้น้ำได้ 2. Super Crab in UK หรือปูยักษ์ในอังกฤษเป็นไปได้หรือไม่ว่ามีสายพันธุ์ปูยักษ์นี้อาศัยอยู่ก้นสมุทรภาพนี้ถูกถ่ายได้โดยนายควินตันวินเทอร์ที่บริเวณท่าเรือวิสเทเบิลในประเทศอังกฤษซึ่งนายควินตันให้สัมภาษณ์ว่าเขาถ่ายภาพดังกล่าวได้เมื่อปีที่แล้วในขณะที่กำลังนั่งอยู่ที่ท่าเรือทีแรกเขาสังเกตเห็นเพียงว่ามีอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้น้ำและผุดขึ้นมาซึ่งเขาคิดว่าเป็นเพียงแค่เศษไม้ที่ลอยอยู่ในน้ำก่อนที่เขาจะสังเกตดูอย่างตั้งใจและนั่นทำให้เขาพบว่านี่มันคือปูขนาดมหึมาที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้น้ำหลังจากที่มีการเผยแพร่ภาพนี้ออกมาได้มีการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางและได้มีข้อสันนิษฐานว่า
นี่เป็นการทำขึ้นจากโปรแกรม Photoshop หรือไม่ 1. Japanese Ninja Ninja ในภาษาญี่ปุ่นแปลว่ามนุษย์สิ่งนี้มีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณแอนตาร์กติกได้มีรายงานจากเรือที่ทำการวิจัยเกี่ยวกับวาฬว่าในขณะที่เรือกำลังทำการวิจัยนั้นได้พบสิ่งแปลกประหลาดที่มีลักษณะเป็นสีขาวรูปร่างคล้ายมนุษย์มีแขนและมีขาและมีความยาวประมาณ 20-30 เมตรซึ่งนิตยสารญี่ปุ่นได้เขียนบทความเกี่ยวกับแอนตาร์กติกที่สันนิษฐานว่านี่อาจเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับที่อาศัยอยู่ในทะเลทางตอนใต้และปรากฏตัวให้ชาวโลกเห็นผ่านทาง Google Earth ที่สร้างความพิศวงให้กับชาวโลกมากเลยทีเดียวรู้หรือไม่แผนที่ภูมิศาสตร์ในเกมสุดฮิตอย่าง PlayerUnknown's Battleground หรือ PUBG ถูกสร้างขึ้นด้วยการใช้ Google Earth ส่องดูสถานที่จริงและมาทำเป็นแมปให้เราเล่นในทุกวันนี้ซึ่งมีความใกล้เคียงกับสถานที่จริงมากถึง 85% เลยทีเดียวถ้าหากคุณรู้สึกชอบวิดีโอนี้ผมก็ฝากกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ